คุณสมบัติสำคัญที่สุดและคุณสมบัติเดียวที่จะทำให้ท่านกล้าเผชิญหน้ากับชีวิตสิ่งนั้นคือวินัยครับ Self Discipline The Secret of Life Mastery นี่คือคอร์สเรียนที่จะทำให้ท่านได้บรรลุการสร้างวินัยชีวิตให้กับตัวเองเพราะทุกท่านรู้กันดีครับไม่ว่าท่านจะมีนิยามเป็นความสำเร็จในเรื่องอะไรท่านจะต้องพึ่งวินัยชีวิตและนี่คือสิ่งที่ท่านจะได้รับไปทั้งแผนการสร้างวินัยและก็รูปแบบการสร้างความสำเร็จที่เหมาะกับตัวตนของท่านมากที่สุดคอร์สนี้ครับเราจะจัดขึ้นในวันที่8และวันที่9กุมภาพันธ์เรียนทั้งสิ้น3ชั่วโมงท่านสามารถเรียนย้อนหลังได้และที่สำคัญครับการมีวินัยจะทำให้ท่านกล้าเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตและถ้าท่านมีสิ่งนี้ท่านจะไม่ประสบความสำเร็จได้อย่างไรจริงไหมครับและไว้เรามาเจอกันครับกับ Self Discipline The Secret of Life Mastery เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระนี่คือหนึ่งในหนังสือที่ถูกถามถึงหรือพูดถึงบ่อยมากที่สุดครับ The Silva Mind Control เพื่อที่จะให้ทุกท่านเข้าใจคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้จะมีบางส่วนที่อิงทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และทุกท่านจะเห็นถึงความมหัศจรรย์ของสิ่งที่เรียกว่าจิตวิญญาณมนุษย์ครับเริ่มครับหนังสือเล่มนี้ครับคือบทพิสูจน์ศักยภาพของจิตใจมนุษย์เราจะมาเริ่มกันแบบนี้ว่า Silva Mind Control Method คืออะไร The Silva Mind Control นะครับผมจะเรียกชื่อว่า The Silva Mind สิ่งนี้คือทฤษฎีที่มุ่งเน้นการพัฒนาความสามารถในเรื่องของจิตใจผ่านเทคนิคของคนที่ชื่อว่าโจเซ่ซิลวาครับเดี๋ยวจะมีประวัติเล่าคร่าวๆนะครับโจเซ่ซิลวาคือนักวิจัยด้านจิตวิทยาและการพัฒนาศักยภาพมนุษย์บทนำของหนังสือเล่มนี้เล่าถึงแรงบันดาลใจเล่าถึงกรณีศึกษาสิ่งที่หนังสือเล่มนี้จะชี้ให้คุณผู้ฟังเห็นนะครับจิตใจมนุษย์มีพลังอันไร้ขีดจำกัดและหากเราไขรหัสลับนี้ได้คุณผู้ฟังจะเจอจะเรียกว่าความลึกลับหรือศักยภาพลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวท่านก็ได้ครับและในพาร์ทนี้ท่านจะได้พบสิ่งนั้นเดี๋ยวจะมีวิธีการให้ลองนำไปทำด้วยนะครับผมจะมีกรณีศึกษาของคนที่ฝึกฝน The Silva Mind Control แล้วนำไปใช้กับชีวิตจริงกรณีศึกษาที่1ครับนักวางผังเมืองในช่วงเวลาหนึ่งครับมีนักวางผังเมืองคนหนึ่งเขาทำผังเมืองหายคือคุณผู้ฟังลองคิดภาพนะครับคนวางผังเมืองก่อนที่จะวางแผนอะไรเขาก็จะสเก็ตภาพลงกระดาษเผอิญว่ากระดาษแผ่นนั้นมันหายครับและนักวางผังเมืองคนนี้ก็ใช้เวลาตั้งนานในการหากระดาษแผ่นนั้นแต่ก็ดูเหมือนว่าจะหาไม่เจอเขาเลยใช้วิธีของ The Silva Mind Control ในการหากระดาษแผ่นนั้นและเมื่อเขาใช้วิธีการของ The Silva Mind Control ครับเขาก็พบว่าเขาลืมกระดาษแผ่นนั้นไว้ที่ร้านอาหารทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาก็หาตั้งนานแต่ก็หาไม่เจอวิธีการนั้นคืออะไรกรณีศึกษาที่2ครับชายหนุ่มคนหนึ่งทำตั๋วเครื่องบินหายในบ้านของตัวเองแต่ก่อนหน้านั้นครับชายหนุ่มคนนี้มีโอกาสได้เรียนเรื่องของ The Silva Mind Control ฝึกกับคอร์สจริงๆเลยนะครับเขาหาตั๋วเครื่องบินตั้งนานก็ไม่เจอจนกระทั่งครับเขาใช้วิธีการ1ของ The Silva Mind Control เขาก็ค้นพบว่าตั๋วเครื่องบินใบนั้นอยู่ในตู้เสื้อผ้าที่ถูกหนังสือวางทับไว้และมันก็อยู่ที่นั่นจริงๆครับคำถามก็คือ2คนนี้เขาทำอะไรและยังมีกรณีศึกษาอีกเพียบเลยนะครับเราจึงมาเริ่มที่เฟสนี้ครับ The key concept of Silva Mind Control ถ้าคุณผู้ฟังเข้าใจเฟสนี้นะครับท่านจะปิดคลิปแล้วไปลงมือทำเลยก็ได้ถ้าท่านเข้าใจก็คือจะเข้าใจเลยแต่ถ้าท่านไม่เข้าใจผมก็จะทำให้คุณเข้าใจอยู่ดีครับไม่ต้องห่วงจะมีเรื่องของคลื่นสมอง neuroscience และก็เรื่องของระดับจิตวิญญาณมนุษย์ที่ผมอาจจะแทรกมาด้วยเพื่อให้ทุกท่านเข้าใจเดี๋ยวยังมีเรื่องของเขาเรียกว่า electronic device หรือเรื่องของวิศวกรรมทางอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเรามาเริ่มส่วนนี้ครับโมเดลการควบคุมจิตของ Silva Mind
จะมุ่งเน้นในเรื่องของคลื่นสมองเป็นพิเศษถ้าคุณมีพื้นฐานตรงนี้อยู่แล้วคุณจะเข้าใจง่ายมากครับเรามาลองจินตนาการแบบนี้กันครับขอให้คุณผู้ฟังวางชุดความรู้เดิมที่มีไปให้หมดเลยครับแล้วเรามาเรียนวิชาการงานอาชีพแป๊บหนึ่งครับยังจำตอนที่เราเรียนวิชาการงานอาชีพแล้วพูดถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ไหมครับหรือถ้าท่านใดเรียนเรื่องวิศวกรหรือเรียนเรื่องวิศวกรรมทางอุปกรณ์เทคโนโลยีท่านก็จะเข้าใจผมเอาตัวอย่างอะไรดีคุณผู้ฟังเห็นรีโมทแอร์ตัวนี้ไหมครับถ้าเราลองเปิดแผงวงจรของรีโมทแอร์ตัวนี้มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า resistor หรือตัวต้านทานครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แทบทุกตัวมีครับซึ่งตัวต้านทานนี่แหละครับจะทำการลดระดับหรือปล่อยให้พลังงานไหลเข้าไปในวงจรตัวต้านทานไม่ได้มีหน้าที่สร้างพลังงานครับแต่มีหน้าที่ชะลอหรือปล่อยให้พลังงานไหลเข้าไปถ้าตัวต้านทานถูกตั้งค่าไว้สูงพลังงานก็จะไหลเข้าไปวงจรได้น้อยแต่ถ้าตัวต้านทานมีค่าต่ำพลังก็จะไหลเข้าไปในวงจรได้เยอะซึ่งตัวต้านทานครับมีหน่วยเรียกเป็นโอห์มจะเป็นตัวสัญลักษณ์ประมาณซิกมานะครับเริ่มคุ้นๆแล้วถูกต้องไหมครับและถ้าผมอธิบายถึงลำโพงทุกท่านจะเข้าใจเลยครับคุณผู้ฟังคิดว่าการที่เราลดระดับเสียงลำโพงตัวต้านทานถูกเพิ่มระดับหรือลดระดับครับคำตอบคือเมื่อเราลดเสียงลำโพงตัวต้านทานมันจะถูกเพิ่มระดับหรือตัวต้านทานถูกเพิ่มระดับเสียงลำโพงเลยลดน้อยลงเพราะกระแสไฟฟ้าไหลเข้าไปในวงจรได้น้อยลงนี่คือคุณสมบัติของตัวต้านทานครับและถ้าเมื่อตัวต้านทานถูกลดลงถูกลดระดับลงเสียงของลำโพงมันก็จะดังขึ้นดังนั้นทุกๆครั้งเวลาที่คุณผู้ฟังใช้ลำโพงครับตอนที่ท่านกดเร่งเสียงตัวต้านทานมันลดน้อยลงครับกระแสไฟฟ้าก็ไหลเข้าไปในวงจรได้มากขึ้นทุกท่านเข้าใจคอนเซปต์ของ resistor แล้วนะครับทีนี้เรามาพูดถึงบริบทของสมองไม่ต่างกันเลยครับสมองครับเปรียบเสมือนวงจรชุดไฟฟ้าวงจรหนึ่งซึ่งมีหน้าที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตของเราสมองของเราครับมีตัวต้านทานเหมือนกันเลยครับตัวต้านทานตัวนั้นครับเมื่อมันมีค่าที่สูงพลังงานจะเรียกว่าพลังงานธรรมชาติพลังงานจักรวาลก็จะไหลเข้ามาที่สมองได้น้อยลงเมื่อพลังงานไหลเข้ามาที่สมองได้น้อยลงประสิทธิภาพของสมองมันก็ลดน้อยลงแต่ถ้าช่วงเวลาใดก็ตามที่ตัวต้านทานของเรามันต่ำหรือแทบไม่มีเลยเราจะรู้สึกมีพลังเราจะรู้สึกเฟรชเราจะรู้สึก clarity คิดอะไรได้กระจ่างแจ้งมากขึ้นสิ่งที่น่าสนใจก็คือแล้วเจ้าตัวต้านทานของสมองนั้นมันคืออะไรตัวต้านทานครับในรูปแบบของสมองบางครั้งมันอาจจะมาในรูปแบบของความเครียดความกลัวความทุกข์ความโกรธความโลภความอิจฉาความขี้เกียจความตะกละมีเพียบเลยครับการคิดมากก็เป็นหนึ่งในตัวต้านทานและคุณผู้ฟังครับความจริงก็คือเรามีตัวต้านทานทุกคนครับอยู่ที่ว่าจะมากหรือจะน้อยซึ่งคอนเซปต์ของ Sinva Mind Control ก็คือการลดระดับตัวต้านทานนั้นให้ต่ำที่สุดและเมื่อระดับตัวต้านทานเหล่านั้นถูกลดลงจนต่ำเราจะมีพลังครับดูน่าสนใจใช่ไหมครับต่อไปมาจุดที่ลึกกว่าเดิมเมื่อกี้ผมเปรียบเทียบและผมเชื่อว่าทุกท่านเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นแต่ถ้าหากลองไม่เปรียบเปรยเลยเรามาดูเรื่องของ brain wave ครับหรือคลื่นสมองของมนุษย์นะครับหลักๆจะมีอยู่ดังนี้ครับแกมมาเบต้าอัลฟาทีตาเดลต้าครับมีประมาณนี้เลยส่วนที่เราจะต้องมาไขข้อสงสัยก็คือคลื่นสมองแบบไหนเหมาะกับการคิดเหมาะกับการสร้างสรรค์เหมาะกับการดึงศักยภาพภายในของเราออกมา
และถ้าทุกท่านมีพื้นฐานเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าคลื่นเบต้าคือคลื่นที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดและถ้าเป็นคลื่นไฮเบต้าคือคลื่นในช่วงเวลาที่เราเครียดอยู่ในช่วงจะสู้หรือจะหนีช่วงเวลานั้นเราจะคิดอะไรได้ไม่ค่อยกระจ่างเพราะร่างกายของเราต้องการพลังงานเอาชีวิตรอดเราเลยไม่ค่อยได้คิดแต่ถ้าเราอยู่ในช่วงของคลื่นสมองที่นิ่งเช่นอัลฟาหรือทีตากายภาพของเราอาจจะลดน้อยลงครับระดับพลังงานกายภาพอาจจะลดน้อยลงแต่ระดับพลังงานทางความคิดทางจิตวิญญาณจะเพิ่มสูงขึ้นและเมื่อความคิดของเราถูกใช้บ่อยๆมีศักยภาพมากขึ้นเราจะมองเห็นสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็นเราจะรู้สึกในสิ่งที่คนทั่วไปมองข้ามครับผมก็เลยอยากจะมาไขความจริงก็คือคลื่นเบต้าอาจจะถูกมองว่ามันไม่ค่อยดีจริงๆคลื่นทุกคลื่นมีดีในแบบของมันครับเพียงแค่ว่าอะไรที่มันมากเกินไปมันมักจะมีผลเสียจริงไม่จริงครับคลื่นเบต้าครับคือคลื่นพลังงานที่ส่งอิทธิพลกับโลกกายภาพและแน่นอนว่าโลกกายภาพเราอยู่กับเขาบ่อยแต่เราไม่ค่อยหวนกลับมาอยู่ในโลกทางความคิดสักเท่าไหร่นักเรามักจะทำนู่นทำนี่ยุ่งเหยิงเครียดกังวลกลัวแต่กลับไม่ค่อยได้มา reflect หรือมาทำสมาธิกับตัวเองนี่คือจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราควรจะพาตัวเองเข้ามาอยู่ในคลื่นสมองที่มันนิ่งบ้างเพราะเราไม่ค่อยได้อยู่กับเขานั่นเองแต่ถ้าชีวิตส่วนใหญ่ของเราอยู่แต่กับคลื่นอัลฟามันก็มีผลเสียครับเพราะเราไม่ค่อยได้มาอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงสักเท่าไหร่นั่นเองทีนี้เรามาต่อกันครับความจริงแล้วก็คือมนุษย์มักจะอยู่กับคลื่นเบต้าเป็นส่วนใหญ่เป็นคลื่นของการใช้ชีวิตและการเอาชีวิตรอดโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เครียดคลื่นสมองที่มันไม่นิ่งเนี่ยแหละครับคือตัวต้านทานยิ่งคลื่นสมองไม่นิ่งตัวต้านทานยิ่งสูงยกเว้นคลื่นแกมมานะครับคลื่นแกมมายังมีความลึกลับมากขอไม่อธิบายตรงนี้แล้วกันครับหากเราสามารถทำให้คลื่นสมองของเรานิ่งลงกว่าเดิมได้มันก็เท่ากับว่าเราลดตัวต้านทานลงและเมื่อเราลดตัวต้านทานลงพลังงานก็จะไหลเข้ามาในสมองของเรามากขึ้นเห็นภาพไหมครับนี่คือ key concept ที่สำคัญที่สุดเลยครับของ The Sinva Mind Control ถ้าเราสามารถปรับระดับคลื่นสมองหรือรู้วิธีจูนคลื่นสมองตัวเองเป็นศักยภาพของเราที่ถูกซ่อนอยู่มันจะผุดขึ้นมาอีกเยอะเลยครับจะดูผมเป็นตัวอย่างก็ได้ครับอันนี้ผมเฉลยแล้วกันว่าทุกๆครั้งเวลาผมทำพอดแคสต์ผมก็จะใช้เทคนิคหนึ่งในเทคนิคของ The Sinva Mind Control ก่อนคุณผู้ฟังก็จะเห็นว่าทำไมผมพูดคล่องผมพูดเรื่องยากให้มันเข้าใจได้ง่ายมากเลยมันมีเทคนิคครับและท่านก็ทำได้เอาล่ะครับจบเฟสที่2จบเรื่องของ Key Concept เรามาที่เฟสที่3เรามาดูกันว่าแล้วชายคนนี้เขาไปเจอได้อย่างไรและเขาเอาการทดลองนี้แล้วมั่นใจได้อย่างไรว่าสิ่งที่เขาเขียนลงไปในหนังสือมันเชื่อถือได้คุณโจเซ่ซิลวาครับหรือโฮเซ่ซิลวาเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาวิธีการฝึกจิตที่เรียกว่า The Sinva Mind Control Method เขาเป็นชาวเท็กซัสที่เกิดเมื่อ 1914 ในครอบครัวที่มีฐานะค่อนข้างยากจนซึ่งทำให้ชายผู้นี้ต้องเลิกเรียนตั้งแต่เด็กเพื่อช่วยเหลือครอบครัวแม้จะขาดโอกาสทางการศึกษาแต่เขาเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ด้วยตัวเองโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และก็จิตวิทยาครับเริ่มมีความสอดคล้องกันมาแล้วใช่ไหมครับโจเซฟซิลวาครับเริ่มสนใจเรื่องจิตวิทยาและจิตใต้สำนึกเมื่อเขาต้องการช่วยลูกๆของเขาในการเรียนในตอนนั้นเขาเริ่มมีลูกเขาสังเกตครับว่าบางครั้งเด็กๆสามารถเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นเมื่อพวกเขาอยู่ในสภาวะผ่อนคลายสิ่งนี้ก็เป็นตัวจุดชนวนให้เขาสงสัยว่าสภาวะจิตใจแบบไหนที่จะส่งผลดีต่อการเรียนรู้และโจเซ่ซินวาครับด้วยความที่เขาเป็นคนที่รู้เรื่องไฟฟ้าระดับหนึ่งเขาก็สังเกตอยู่ตลอดครับว่าไอ้เจ้าตัวต้านทานนี้มันทำให้พลังงานไฟฟ้าไหลเข้าไปในวงจรได้น้อยลงและบางทีจะเป็นอย่างไรหากมนุษย์เราก็มีตัวต้านทานแบบนั้นเหมือนกันเขาก็เลยเอาคอนเซปต์นี้แหละครับ
ไปเริ่มต้นการทดลองวิธีฝึกจิตกับลูกๆของเขาซึ่งไม่ได้โหดร้ายอะไรเลยครับเป็นวิธีที่ท่านเองก็สามารถทำได้ในช่วงทศวรรษที่ 1940 และ 1950 ครับพอเขาได้เอาวิธีเหล่านี้ไปช่วยลูกๆของเขาก็พบว่าลูกๆมีผลการเรียนดีขึ้นเขาเริ่มต้นด้วยการให้ลูกสาวเข้าสู่สภาวะผ่อนคลายครับซึ่งในยุคนั้นยังไม่เรียกว่าการฝึกจิตนะครับอย่างที่เรารู้จักกันในปัจจุบันถ้าเป็นทางบ้านเราก็อาจจะเรียกว่าเข้าสมาธิฝึกจิตสงบนิ่งซิวาเองก็ใช้เทคนิคนี้ครับในการสะกดจิตเบื้องต้นโดยให้ลูกสาวหลับตาหายใจเข้าลึกๆและก็ใช้กระบวนการเดี๋ยวผมจะบอกกระบวนการอีกทีนะครับและเมื่อลูกสาวของโจเซซิวาอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายซิวาเริ่มพูดคุยกับเธอและแนะนำในเรื่องของความเชื่อมั่นการดึงศักยภาพของตัวเองหลังจากการฝึกซ้ำๆหลายครั้งเขาก็พบว่าลูกสาวของเขามีสมาธิมากขึ้นสุขุมมากขึ้นเรียนรู้ได้เร็วขึ้นความสำเร็จนี้ทำให้เขาเริ่มทดลองเทคนิคเดียวกันนี้กับลูกและคนอื่นๆในครอบครัวเขาก็เลยได้ค้นพบคีย์ที่สำคัญอย่างเดียวเลยครับเมื่อมนุษย์เข้าสู่สภาวะที่นิ่งหรืออัลฟาสเตทมันจะไม่ได้ช่วยแค่ในเรื่องของการเรียนรู้แต่มันจะยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจลดความวิตกกังวลและจะทำให้คนมีสมาธิและความคิดสร้างสรรค์มันคือการได้ผลลัพธ์โดยที่ไม่ใช่การรีดเค้นหรือไม่ใช่การพยายามครับแต่มันตรงกันข้ามเลยมันคือการไม่พยายามทำอะไรปล่อยแล้วก็ให้พลังงานไหลเข้ามาจนกระทั่งครับในระหว่างการทดลองครั้งหนึ่งเขาพบว่าลูกสาวของเขาเริ่มแสดงความสามารถพิเศษออกมาเช่นการคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าในระดับพื้นฐานมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณโจเซซิลวายังไม่ทันจะถามเลยแต่ลูกสาวของเขาก็ตอบคำตอบออกมาแล้วและมันเป็นคำตอบที่คุณโจเซ่กำลังจะถามนี่คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เคยเกิดขึ้นครับประสบการณ์เหล่านี้ครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขามุ่งเน้นพัฒนา The Simva Mind Control Method เพื่อช่วยเหลือผู้คนนับล้านทั่วโลกณปัจจุบันนี้และเพื่อที่จะให้คุณเชื่อมั่นในหลักการนี้ครับว่ามันได้ผลแน่นอนในก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ฟังติดตาม Premium Content นะครับก็จะมี Hypnosis Awakening ซึ่งเราใช้เฟรมเวิร์กกระบวนการแบบเดียวกันเลยมันคือการปรับคลื่นสมองให้นิ่งลงก่อนและหลังจากนั้นพอเราจะโปรแกรมอะไรเข้าไปความเป็นไปได้มันจะเพิ่มสูงขึ้นเพื่อที่จะไม่ทุกท่านเรียนรู้คลิปนี้โดยเปล่าประโยชน์ผมอยากให้ทุกท่านเข้าใจจริงๆเลยผมขออนุญาตแนบรูปนี้ไปให้นะครับคุณผู้ฟังเห็นรูปภูเขาน้ำแข็งไหมครับภูเขาน้ำแข็งส่วนบนที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลเรามักจะเปรียบเทียบเป็นจิตสำนึกหรือจิตรู้สำนึก conscious mind ในขณะที่ฐานภูเขาน้ำแข็งซึ่งเป็นฐานที่ใหญ่มากๆและมันอยู่ใต้น้ำทะเลหรือใต้มหาสมุทรเราจะเปรียบเลยว่าเป็น unconscious mind หรือจิตใต้สำนึกและครับมหาสมุทรที่เป็นตัวกั้นระหว่างยอดภูเขาน้ำแข็งกับฐานภูเขาน้ำแข็งสิ่งนั้นคือ critical faculty barrier ครับในรูปแบบทางจิตวิทยามนุษย์ critical faculty barrier เปรียบเสมือนไม้กั้นที่ป้องกันสารหรือ input บางอย่างไม่ให้เข้าไปในจิตใต้สำนึกและไม้กั้นนี้ critical faculty barrier จะแข็งแกร่งมากขึ้นเมื่อเราเติบโตขึ้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับว่าทำไมเด็กถึงปลูกฝังอะไรได้ง่ายในขณะที่ผู้ใหญ่ดื้อเหลือเกินปลูกฝังอะไรก็ไม่ค่อยเชื่อแถมอาจจะปิดรับประสบการณ์โดยไม่รู้ตัวเพราะ critical faculty barrier มันแตกต่างกันครับระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ทีนี้คุณผู้ฟังลองย้อนกลับไปในตอนเด็กของพวกเราครับตอนนั้นไม้กั้นทางจิตใจมันยังไม่ได้แข็งแรงเวลาผู้ใหญ่พูดอะไรกับเราเวลาใครสอนอะไรเราก็รับมา
แต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นทันทีครับหากอินพุตที่เรารับมาในตอนเด็กๆเป็นอินพุตที่ไม่ดีอาจจะเป็นการใส่ความเชื่อผิดๆการใส่ความกลัวความไม่เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไปถ้าตอนเด็กๆคุณเจอสถานการณ์แบบนั้นแทบจะเป็น 100% ครับที่คุณจะเจอปัญหาจากความเชื่อในวัยเด็กซึ่งมันไม่ใช่ความผิดคุณเลยครับคุณเลือกไม่ได้ในตอนเด็กแต่ถ้าคุณรู้แล้วว่าตอนเด็กคุณถูกโปรแกรมอะไรผิดๆมาถ้าคุณรู้แล้วเมื่อเติบโตขึ้นคุณเลือกที่จะเปลี่ยนได้ครับหากคุณรู้กระบวนการทีนี้ตรงกันข้ามครับหากในตอนเด็กคุณผู้ฟังถูกโปรแกรมแต่เรื่องดีๆคุณพ่อคุณแม่สอนเรื่องดีๆมีเพื่อนที่ดีสถาบันสอนในเรื่องดีๆเมื่อเติบโตขึ้นมาสิ่งดีๆเหล่านั้นก็จะกลายเป็นฐานของภูเขาน้ำแข็งมันจะเป็นโปรแกรมความเชื่อที่ดีสำหรับคุณครับมันจะเป็นตัวขับเคลื่อนความสำเร็จตัวขับเคลื่อนความก้าวหน้าความสุขความพึงพอใจคุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกว่าคุณจะร่ำรวยกว่ามีหน้าที่การงานที่พึงพอใจมากกว่าทั้งหมดมาจากฐานภูเขาน้ำแข็งที่เรียกว่าจิตใต้สำนึกครับเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมในทางจิตวิทยามักจะพูดถึงเรื่องของจิตสำนึกจิตใต้สำนึกกันบ่อยเหลือเกินเพราะมันคือตัวแปรสำคัญเดียวเลยครับที่กำหนดชีวิตของพวกเราอยู่จิตวิญญาณนั่นเองและทีนี้ครับสมมุตินะครับเรารู้แล้วว่าฐานภูเขาน้ำแข็งของเราหรือจิตใต้สำนึกของเรามันมีบางโปรแกรมที่ไม่ค่อยดีหรืออาจจะฉุดรั้งเราอยู่อยากประสบความสำเร็จแต่ก็กลัวอยากร่ำรวยแต่ก็มองว่าคนจนเอาเปรียบอยากจะหาความสัมพันธ์ใหม่แต่ก็ไม่กล้าออกจากความสัมพันธ์เดิมเพราะกลัวอะไรบางอย่างแต่ก็อธิบายไม่ได้ต้นเหตุทั้งหมดก็มาจากโมเดลนี้แหละครับมันมาจากจิตใต้สำนึกของเราหมดเลยข่าวดีก็คือเราเปลี่ยนแปลงฐานจิตใต้สำนึกได้ครับข่าวร้ายก็คือคุณเปลี่ยนแปลงไม่ได้ถ้าคุณไม่ยินยอมหรือถ้าคนคนนั้นไม่ยินยอมเขาก็จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยต่อให้ผมจะสอนดีขนาดไหนต่อให้ผมจะมีกระบวนการที่ทรงพลังขนาดไหนแต่ถ้าเจ้าตัวไม่ยินยอมอำนาจของผมคือศูนย์ครับที่จะไปเปลี่ยนแปลงเขาศูนย์เลยดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือผมอยากให้คุณผู้ฟังเริ่มต้นจากการโปรแกรมจิตใต้สำนึกที่ดีให้กับตัวท่านเองก่อนส่วนโปรแกรมความเชื่อของคนอื่นถ้าเขาไม่ยอมเราก็ไม่มีสิทธิ์เลยครับเพราะ critical faculty barrier มันปิดกั้นความเชื่อใหม่ๆอยู่ทีนี้เรามาถามกันครับคุณผู้ฟังอยากจะโปรแกรมความเชื่อความสำเร็จสิ่งที่ทำให้คุณก้าวหน้าสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขไหมครับอยากไหมครับผมเชื่อว่าลึกๆแล้วเราต้องการครับแต่ลึกกว่าเดิมลึกกว่านั้นตัวตนอีกคนหนึ่งของท่านอาจกำลังกลัวแล้วก็หาข้ออ้างที่จะเปิดไม้กั้นนั้นออกคนนั้นอาจจะไม่ใช่ตัวคุณที่ฟังผมอยู่ครับแต่อาจจะเป็นตัวคุณอีกคนหนึ่งที่อาจจะเป็นเด็กที่ยังไม่ได้ถูกอาจจะเป็นตัวคุณที่ยังติดกับปมบางอย่างแล้วก็พยายามไม่เผชิญหน้ากับมันตัวคุณคนนั้นแหละครับที่คุณจะต้องไปจัดการและทีนี้เราจะมาเข้าสู่กระบวนการกันนะครับเรามาเริ่มที่เฟสที่4 Mind Control Method นะครับผมจะเอาวิธีการที่คุณโจเซซิลวาพูดถึงนะครับแต่ละวิธีการจะเป็นวิธีการที่คุณสามารถเอาไปทำได้เลยจะมีบางวิธีการที่มันแอดวานซ์มากซึ่งมันยากจริงๆครับเพราะจะทำอาจจะใช้เวลานานเรามาเริ่มที่ระดับนี้ครับยังจำได้ไหมครับถ้าเราลดตัวต้านทานทางความคิดของเราได้เราก็จะเข้าสู่อัลฟาสเตทได้ง่ายขึ้นและเมื่อเราเข้าสู่อัลฟาสเตทเราจะรับพลังงานเข้ามาได้มากขึ้นกระบวนการที่1ครับ to the alpha state คุณผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องของการเข้าภวังค์ไหมครับเราอาจจะเคยได้ยินในบทเรียนการสะกดจิต
การเข้าภวังค์มันดูยิ่งใหญ่มากเลยแต่จริงๆแล้วนะครับผมสามารถทำให้คุณผู้ฟังเข้าภวังค์ได้เลยผมขอเวลาเป็นแค่3 วินาทีพอและคุณจะต้องยินยอมด้วยแค่3 วิพอครับเชื่อไหมครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังหลับตาให้หน่อยครับโอเคครับลืมตาได้เลยเมื่อกี้นี้แหละครับคือการเข้าภวังค์การปิดตาครับคือการลดอินพุตถึง 80% ถ้าเรานอนแล้วเราลืมตาเราก็จะนอนไม่ได้การปิดตาเป็นการเข้าสู่สเตจที่เร็วที่สุดอาจจะไม่ใช่การลดคลื่นไปจนถึงระดับอัลฟาในทันทีนะครับแต่มันจะเป็นการค่อยๆลดอินพุตและเมื่ออินพุตลดลงตัวต้านทานมันจะค่อยๆลดลงไปด้วยและเมื่อคุณหลับตาได้นานมากพอคุณจะเริ่มเห็นภาพบางอย่างคุณจะเริ่มคิดคุณจะเริ่มสงบลงเพียงแค่คุณหลับตานี่คือการเข้าภวังค์ครับถ้าคุณหลับตาได้คุณก็เข้าภวังค์ได้ง่ายๆแค่นี้เลยครับการเข้าอัลฟาสเตททีนี้เดี๋ยวมันจะมีรูปแบบการเข้าอัลฟาสเตทอีกเยอะเลยขอแค่คุณผู้ฟังเข้าใจคอนเซปต์ของภวังค์ก่อนก็พอครับมันคือพื้นฐานและในการสะกดจิตบำบัดนะครับเราอาจจะคิดภาพว่าการสะกดจิตเราสามารถทำให้คนนั้นทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ได้มันอาจจะจริงแค่ครึ่งเดียวครับแต่การสะกดจิตจริงๆแล้วสามารถทำให้คนทำตามสิ่งที่เราสะกดจิตเขาได้มันขึ้นอยู่กับตัวแปรที่สำคัญที่สุดตัวแปรเดียวครับคนคนนั้นต้องยินยอมที่จะถูกสะกดจิตยกตัวอย่างนะครับตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังฟังคลิปนี้อยู่ผมไม่สามารถบังคับหรือสะกดจิตคุณโดยที่คุณไม่ยินยอมไม่ได้นะครับและคลิปก่อนๆผมก็จะอาจจะมีเริ่มให้เข้าภวังค์เริ่มมีการใช้เสียงสะกดจิตบ้างเหตุผลที่มันได้ผลก็เป็นเพราะคุณผู้ฟังยินยอมให้มันได้ผลกับตัวเองแต่ถ้าคุณไม่ยินยอมคุณเลือกที่จะต่อต้านต่อให้ผมจะเก่งขนาดไหนมันก็ไม่ได้ผลครับเรามาเริ่มกันครับกระบวนการแรกคือการเข้าสู่อัลฟาสเตทถ้าคุณผู้ฟังยินยอมนะครับผมจะใช้กระบวนการบางอย่างและขอให้เชื่อใจผมได้เลยนี่คือความปรารถนาดีเมื่อคุณเข้าสู่อัลฟาสเตทคุณจะเรียนรู้คุณจะเข้าใจและคุณจะมองเห็นสิ่งต่างๆที่เป็นศักยภาพในตัวคุณมากขึ้นครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังครับค่อยๆตรวจดูลมหายใจของตัวเองนะครับขอให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าลึกกว่าเดิมครับและเมื่อคุณหายใจออกขอให้ความวิตกกังวลความเครียดความเค้นในร่างกายของคุณไหลออกไปกับลมหายใจนั้นและทีนี้ครับผมขออนุญาตให้คุณหลับตาลงเบาๆครับปลดปล่อยความวิตกกังวลผ่านร่างกายของคุณและระหว่างที่คุณกำลังได้ยินเสียงนี้คุณกำลังค่อยๆก้าวเข้าสู่สภาวะที่สงบนิ่งมากยิ่งขึ้นและเมื่อผมนับ5 ถึง 1คุณจะเข้าสู่ภวังค์ที่ลึกและสงบ5 4รับรู้ถึงความสงบที่กำลังเกิดขึ้นณช่วงเวลาที่คุณกำลังอยู่ในภวังค์3 2 1ค่อยๆลืมตาได้เลยครับถ้าท่านทำตามท่านจะเข้าสู่อัลฟาสเตทได้เลยจากบทพูดเพียงแค่ไม่กี่คำแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำคุณก็จะไม่ได้เข้าสู่อัลฟาสเตทนั่นเองครับเห็นไหมครับมันได้ผลจริงไม่จริงครับ
นี่คือการเข้าสู่ Alpha State ในช่วงเวลาที่จะเรียนรู้ในช่วงเวลาที่คุณอยากจะทำความเข้าใจอะไรที่มันเป็นเรื่องสำคัญเปลี่ยนตัวเองจากการอยู่ในโลกกายภาพแล้วมาอยู่ในโลกทางจิตละกันครับโลกทางอภิจิตอยู่ใน Alpha State ครับแล้วคุณจะเข้าใจอะไรได้เร็วมากขึ้นนี่คือเรื่องของการเข้าสู่ Alpha State เรามาดูเรื่องตัวที่2ครับ Dynamic Meditation เมื่อกี้เป็นเรื่องการเข้าภวังค์ทีนี้จะเป็นอย่างไรครับหากจริงๆแล้วคุณสามารถเข้าภวังค์และคุณเอากฎแรงดึงดูดมาใช้ระหว่างนี้ได้แล้วเมื่อคุณเอากฎแรงดึงดูดมาใช้ผลลัพธ์ที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วอยากให้มันเกิดขึ้นมันจะเกิดถูกต้องครับหนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องของหรือพูดถึงคอนเซปต์กฎแรงดึงดูดไว้ด้วย Dynamic Meditation ครับคือทฤษฎีที่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ภายในจินตภาพแล้วปล่อยให้จินตภาพนั้นดึงดูดความเป็นจริงใหม่เข้ามาผมอาจจะไม่ได้ให้คุณผู้ฟังลงมือทำจริงๆนะครับเพราะมันใช้เวลาพอสมควรแต่ลองคิดภาพแบบนี้นะครับคุณผู้ฟังลองนึกถึงเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกหนักใจกังวลหรือรู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นปัญหาคุณมากที่สุดเลือกมา1เหตุการณ์ครับเลือกมาได้เลยครับและทีนี้พอคุณเลือกมาได้นะครับเตรียมเข้าภวังค์ครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังกลับเข้าไปสู่ภวังค์ครับคุณจะใช้วิธีไหนก็ได้คุณจะดูลมหายใจคุณจะหลับตาหรือคุณจะปล่อยให้ความรู้สึกเกิดขึ้นผ่านร่างกายของคุณแต่ขอให้เป็นช่วงเวลาที่คุณสงบและทีนี้ลองคิดดูถึงเหตุการณ์ที่คุณหนักใจครับลองนึกดูหน่อยครับว่าสถานที่ที่คุณเจอเหตุการณ์อันน่าหนักใจนั้นมันมีอะไรรอบๆตัวคุณบ้างมีใครอยู่รอบๆนั้นบ้างครับกลิ่นคุณได้กลิ่นอะไรในสถานที่นั้นครับและคุณกำลังรู้สึกอย่างไรอยู่ณช่วงเวลานั้นที่คุณมองว่ามันเป็นปัญหาอันน่าหนักใจครับแล้วทีนี้ครับผมขอให้คุณหลับตาลงครับจินตนาการถึงเหตุการณ์อันน่าหนักใจนั้นแล้วย่อภาพนั้นให้เล็กลงเล็กลงและเล็กลงครับและเมื่อคุณย่อภาพเหตุการณ์นั้นได้แล้วขอให้ย้ายภาพนั้นไปไว้ฝั่งขวาบริเวณหน้าคุณย้ายไปไว้ฝั่งขวาเลยครับและทีนี้ขอให้คุณจินตนาการถึงเหตุการณ์ที่คุณอยากให้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งผลลัพธ์ที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้นคุณอยู่ที่ไหนครับกลิ่นบริเวณรอบๆเป็นอย่างไรเสียงที่คุณได้ยินในจินตภาพนั้นเป็นยังไงบ้างครับเมื่อคุณคิดถึงผลลัพธ์ที่คุณอยากให้เกิดขึ้นได้แล้วผมขอให้คุณย่อเหตุการณ์นั้นให้เล็กลงแล้วย้ายไปไว้ฝั่งซ้ายของใบหน้าคุณและทีนี้ครับขอให้ย้ายภาพเหตุการณ์ที่ดีที่กำลังอยู่ฝั่งซ้ายย้ายไปทับฝั่งขวาซึ่งเป็นสถานที่ที่เหตุการณ์อันน่าหนักใจกำลังอยู่ย้ายภาพฝั่งซ้ายไปทับฝั่งขวาเลยครับและทีนี้ขอให้คุณลืมตาได้ครับนี่คือ Dynamic Meditation มันคือการเอาเรื่องของการเข้าภวังค์มาบวกกับกฎแรงดึงดูดมาผสมกันและคุณผู้ฟังระวังนะครับสิ่งที่คุณจินตนาการมันจะเป็นจริงครับซึ่งมันจะมีกฎอยู่4ข้อเพราะผมเชื่อว่าหลังจากนี้หลายท่านจะเอาไปใช้จริงมันจะมีกฎสำคัญอยู่4ข้อกฎข้อแรกครับคุณจะต้องปรารถนาเหตุการณ์นั้นจริงๆเช่น
สมมุติแล้วกันครับผมทำงานในออฟฟิศแล้วผมโดนหัวหน้าตำหนิผมรู้สึกแย่มากเลยผมก็มาทำ Dynamic Meditation เหตุการณ์ที่ผมอยากให้เกิดขึ้นก็คือผมอยากให้หัวหน้าชมผมอยากให้ทุกคนชื่นชมผลงานของผมมากกว่าที่จะมาตำหนิผมนี่คือผลลัพธ์ที่ผมอยากให้เกิดขึ้นกฎข้อที่2คุณต้องเชื่อว่ามันเป็นไปได้ย้อนกลับมาที่ตัวผมครับผมคิดถึงเหตุการณ์ใหม่ที่อยากให้เกิดขึ้นโอเคผมเชื่อว่ามันเป็นไปได้หากผมทำผลงานได้ดีแล้วผมจะได้รับคำชมจากหัวหน้าจากผู้ร่วมงานผมเชื่อว่ามันเป็นไปได้ข้อนี้สำคัญมากครับหากคุณจินตนาการในสิ่งที่คุณไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้มันก็จะไม่ได้ผลดังนั้นมันจะเป็นตัวกำหนดเพื่อไม่ให้เราหลุดโลกมากเกินไปอะไรที่เราคิดหลุดโลกมากเกินไปลึกๆเราก็รู้ครับว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเราอยู่กับความเป็นจริงเราจะพอเข้าใจครับว่ามันอาจจะเป็นไปได้กฎข้อที่3คุณจะต้องมีความหวังว่ามันจะเกิดขึ้นจริงและกฎข้อที่4ข้อนี้สำคัญมากนะครับหลายคนตกม้าตายข้อนี้คุณต้องนึกถึงผลลัพธ์ที่ดีสำหรับคุณเท่านั้นเช่นผมโดนหัวหน้าด่ามาผมนึกภาพใหม่ผมนึกว่าผมเนี่ยอยากได้รับการเลื่อนขั้นและได้รับการชื่นชมแต่ในอีกแง่หนึ่งถ้าผมไปนึกภาพของการให้คู่แข่งของผมหรือหัวหน้าของผมโดนไล่ออกการนึกแบบที่2จะไม่ได้ผลครับเพราะผมไม่ได้คาดการถึงผลลัพธ์ที่ดีจักรวาลจะไม่ช่วยคุณครับนึกถึงผลลัพธ์ที่ดีเท่านั้นนะครับอย่านึกถึงผลลัพธ์ในการอยากจะทำร้ายใครหรืออยากจะไปเบียดเบียนใครแบบนั้นไม่ได้ผลครับแล้วมันจะส่งผลเสียด้วยถ้าเกิดมันได้ผลโอเคนะครับมีกฎอยู่แค่4ข้อซึ่ง Dynamic Meditation จริงๆแล้วผมได้ทำกระบวนการทั้งหมดไว้ใน Premium Content นะครับทุกท่านสามารถดูได้ผ่านลิงก์ข้างล่างเลยหรือจะกดปุ่มจอ YouTube Membership ก็ได้ครับหากคุณอยากแค่เข้าภวังค์อยากใช้กระบวนการนี้จะสมัครเดือนเดียวแล้วก็ยกเลิกก็ได้ครับแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆคือคุณจะได้พบผลลัพธ์ความเป็นไปได้ใหม่ที่มันดีกว่าเดิมนั่นคือสิ่งที่พวกเราจะเดิมพันครับเอาล่ะครับเมื่อกี้คือวิธีที่2 Dynamic Meditation วิธีที่3 Improving Memory วิธีนี้ง่ายมากครับคือสิ่งที่เรียกว่า Finger Anchoring ถามก่อนแล้วกันครับคุณผู้ฟังอยากจะเป็นคนที่เรียนรู้อะไรและเข้าใจได้เร็วมองเห็นภาพแล้วก็สามารถเอามาปรับใช้คุณอยากเป็นคนฉลาดมากขึ้นไหมครับอยากไหมครับตอบผมได้เลยครับอยากจริงไหมครับมันจะมีทฤษฎีหนึ่งครับที่ถ้าคุณทำร่างกายแบบนี้ทุกครั้งเวลาเรียนรู้คุณจะจำอะไรได้ง่ายมากขึ้นและเดี๋ยวอยากให้ลองทำด้วยนะครับคุณผู้ฟังเห็นวิธีการวางนิ้วของผมไหมครับในหนังสือ Sinva Mind Control ครับเขาบอกว่าการที่เราทำนิ้วแบบนี้เราจะสงบนิ่งมากขึ้นและจะเข้าสู่ Alpha State ได้ง่ายมากขึ้นและหากเราทำนิ้วแบบนี้ทุกครั้งเวลาเราเรียนรู้หรือต้องการจดจ่อสปีดหรือประสิทธิภาพในการเรียนจะเพิ่มสูงขึ้นครับคุณจะจำอะไรได้มากขึ้นคุณจะเก็ตไอเดียได้ง่ายมากขึ้นเพียงแค่การทำนิ้วแบบนี้ลองดูครับทำตอนนี้เลยก็ได้ครับแล้วลองดูว่าคุณโฟกัสได้มากขึ้นจริงๆหรือเปล่าต่อไปครับ Speed Learning อย่าลืมทำนี้แบบนี้ไว้นะครับทำไว้เลยครับคุณผู้ฟังอยากจะเป็นคนที่เรียนรู้ปุ๊บเข้าใจปั๊บแล้วก็ไปเรียนรู้บทเรียนอื่นต่อได้เลยอยากจะเป็นคนที่อ่านหนังสือวันเดียวเข้าใจจำบทเรียนได้หมดไหมครับซึ่งใช่ครับผมใช้เทคนิคนี้ด้วยอยากไหมครับนี่คือเทคนิคที่สำคัญมากครับ Speed Learning เมื่อเราลดคลื่นสมองลงเราจะนิ่งขึ้นตัวต้านทานจะลดน้อยลงหนึ่งในวิธีการเอาเทคนิคนี้มาใช้คือการเอาสิ่งที่คุณอยากจะเรียนไปเรียนตอนที่คุณนิ่งที่สุดหรือเคยได้ยินคอนเซปต์นี้ไหมครับหากคุณผู้ฟังง่วงแล้วเปิดคลิปเสียงการเรียนการสอนอะไรก็ตามคุณจะเข้าใจการเรียนนั้นคุณจะเข้าใจบทเรียนนั้นแม้คุณ
จะรู้ว่าตัวคุณหลับไปแล้วก็ตามสิ่งนี้เป็นความจริงครับเสียงสั่งจิตการเปิดพอดแคสต์ก่อนที่คุณจะนอนตอนที่คุณสลืมสลือแล้วคุณก็หลับไปพร้อมๆมันทุกอย่างที่คุณเรียนระหว่างนั้นทะลุเข้าไปจิตใต้สำนึกหมดเลยครับเพราะตอนที่คุณง่วง critical faculty barrier มันเปิดและเคยสงสัยไหมครับสมมุติถ้าคุณผู้ฟังเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณจะเล่านิทานให้ลูกฟังตอนไหนครับก่อนนอนใช่ไหมครับแปลกไหมครับทุกประเทศทุกวัฒนธรรมทุกเชื้อชาติต่างเลือกที่จะเล่านิทานให้ลูกๆฟังตอนที่พวกเขาจะเข้านอนหรือตอนที่พวกเขาง่วงเพราะจริงๆแล้วมันเป็นภูมิปัญญามนุษย์นั่นเองตอนที่เด็กๆลูกๆหรือน้องๆของเรากำลังง่วงกำลังสลืมสลือเขาจะรับสารอะไรไปได้เยอะมากถ้าคุณใส่สารผิดชีวิตเขาก็เปลี่ยนแต่ถ้าคุณใส่สารที่ดีลงไปอาจจะเป็นการให้กำลังใจการมอบความรักการเล่านิทานให้พวกเขาจินตนาการมันคือการเสริมสร้างสมรรถภาพทางการคิดให้กับมนุษย์ครับและอันนี้ก็จะเป็นอีกทริคหนึ่งที่ผมมักจะแซวเล่นๆแล้วกันครับหากคุณอยากให้แฟนของคุณรักคุณเอาใจใส่คุณเอาโปรแกรมทั้งหมดที่คุณอยากจะบอกให้เขาทำไปพูดให้เขาฟังตอนเขาจะนอนและเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาจะเผลอทำตามสิ่งที่คุณพูดโดยไม่รู้ตัวแต่ขออย่างเดียวครับเรื่องของศีลธรรมทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นอย่าเอาบทเรียนนี้ไปใช้ในทางที่ผิดเหตุผลที่ผมนำมาพูดครับเพราะต่อให้ผมไม่พูดก็เชื่อว่าหลายคนอาจจะคิดและเอาไปใช้ในทางที่ผิดได้หรือไม่ว่าเขาจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามผมเลยเอามานำเสนอไว้ตรงนี้ก่อนนะครับนี่คือ Speed Learning ครับอยากเรียนรู้อะไรอยากเข้าใจอะไรอัดไว้เป็นเสียงแล้วเอาไปเปิดตอนที่คุณง่วงตอนที่คุณจะนอนจะงีบได้หมดเลยครับทีนี้มาอีกตัวหนึ่งครับกระบวนการที่5 Creative Sleep ในหนังสือ Silva Mind Control ได้แนะนำไว้ว่าหลังจากที่คุณตื่นนอนลองสังเกตดูดีๆครับทุกๆครั้งที่คุณนอนแบบเต็มที่ครบ8ชั่วโมงคุณจะฝันถ้าคุณไม่ดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอนถ้าคุณจัดการคุณภาพการนอนได้ดีจริงๆคุณจะฝันแน่ๆครับยังไงคุณก็ฝันอยู่ที่ว่าจะฝันดีหรือฝันร้ายซึ่งเจ้าการฝันนี่ครับมันคือสิ่งที่ลึกลับมากแต่ถ้าคุณตื่นนอนมาแล้วปล่อยให้เวลาผ่านเลยไปสักพักคุณจะเริ่มสังเกตได้ว่าคุณจำอะไรที่คุณฝันไปไม่ค่อยได้เลยยกเว้นเสียว่าความฝันนั้นมันอีพิกจริงๆคุณถึงจะจำได้จริงไม่จริงครับวิธีการที่หนังสือเล่มนี้แนะนำก็คือหลังจากที่คุณตื่นนอนคุณลองจดดูว่าเมื่อคืนคุณฝันอะไรเตรียมสมุดกับปากกาไว้ใกล้ๆได้เลยครับและเมื่อคุณกลับมาอ่านคุณจะเห็นความน่าตื่นเต้นบางอย่างผมจะไม่เฉลยนะครับเพราะผมทำแล้วผมเห็นจริงๆหลังจากตื่นนอนลองจดความฝันดูครับและหลังจากนั้นคุณจะพบสิ่งมหัศจรรย์ของตัวคุณเองคุณอาจจะพบวิธีการแก้ปัญหาคุณอาจจะพบความลึกลับบางอย่างที่ถ้าคุณไม่จดคุณจะไม่มีทางรู้เลยลองทำ challenge ดูครับสัก1 สัปดาห์ก็ได้จดสิ่งที่คุณฝันหลังจากตื่นนอนต่อไปครับกระบวนการที่6ผมมีวิธีการหนึ่งซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายมากแต่เรามักจะใช้ไปในทางที่ผิดมันคือสิ่งที่คุณสามารถสัมผัสได้มากที่สุดแล้วในทุกกระบวนการหากเปรียบเทียบกันกระบวนการนั้นมีชื่อว่า self mantra concept ครับ self mantra หรือ self มนตราคือการใช้คำพูดนั่นเองครับคำพูดสร้างชีวิตมนุษย์คำพูดสร้างชีวิตของเราคำถามคือคำพูดที่เราใช้ในทุกวันนี้เป็นคำพูดในเรื่องที่ดีหรือเปล่าตั้งแต่คุณผู้ฟังตื่นนอนไปจนถึงเข้านอน
คุณใช้เซลฟ์มนตราอยู่ตลอดเวลาครับอย่างตอนนี้ผมก็ใช้อยู่ผมใช้คำพูดอยู่คำพูดที่เกิดขึ้นทุกวินาทีที่คุณใช้กำหนดจิตวิญญาณอยู่ทุกชั่วขณะครับคุณผู้ฟังคิดว่าคำพูดที่ท่านใช้ในแต่ละวันเป็นคำพูดที่สนับสนุนความสำเร็จหรือบั่นทอนความสำเร็จครับตอบเร็วๆเลยครับดูแลคำพูดให้ดีครับนี่คือองค์ประกอบการสะกดจิตที่ทรงพลังที่สุดและถูกใช้มากที่สุดและถูกใช้โดยไม่รู้ตัวมากที่สุดเช่นเดียวกันกระบวนการสุดท้ายครับซึ่งกระบวนการนี้ไม่มีอยู่ในหนังสือแต่ผมแถมให้แล้วกันกระบวนการนี้มีชื่อว่า past life regression ครับคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าหากคุณอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมและถ้ามีใครสักคนรู้วิธีการบางอย่างให้คุณเข้าไปสู่จินตภาพของตัวเองเขาสามารถทำให้คุณระลึกอดีตชาติของตัวเองได้เลยซึ่งมันเป็นกระบวนการที่น่าจะนานที่สุดเลยครับหากเทียบกับกระบวนการอื่นๆผมจะไม่เค้นครับว่าคุณผู้ฟังจะควรเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากรู้กระบวนการนี้อยู่ใน Premium Content นะครับผมได้ทำเอาไว้ใน Hypnosis Awaken The Past Life Regression ทุกท่านสามารถดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้อย่าเพิ่งเชื่อผมครับแต่ขอให้ลองเพราะสุดท้ายแล้วมันคงไม่มีอะไรจะทรงพลังไปกว่าการรู้วิธีใส่รหัสหรือโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราที่ถูกต้องเพราะที่คุณผู้ฟังเรียนรู้ที่คุณผู้ฟังพัฒนาตัวเองตั้งใจทำงานตั้งใจสร้างความมั่งคั่งก็เพื่ออยากที่จะประสบความสำเร็จและทีนี้เราได้รู้แล้วว่าเจ้าองค์ประกอบที่เป็นขุมพลังเป็นออริจินของความสำเร็จทั้งหมดคือจิตใต้สำนึกจะเกิดอะไรขึ้นครับหากจิตใต้สำนึกของเราถูกโปรแกรมในสิ่งที่ดีและเป็นโปรแกรมที่ประสบความสำเร็จการกระทำคำพูดความคิดการตัดสินใจต่อจากนั้นจะไม่สำเร็จได้อย่างไรจริงหรือไม่จริงครับและนี่แหละครับคือทั้งหมดของ The Simva Mind Control ที่ผมนำให้คุณผู้ฟังครึ่ง 50% คือคอนเซปต์ของหนังสืออีก 50% คือสิ่งที่ผมเปลี่ยนรูปแบบการสรุปเพื่อให้ทุกท่านเข้าใจง่ายเพราะถ้าเอาตามหนังสือเล่มนี้จริงๆจะมีบางส่วนที่เข้าใจได้ยากครับผมเลยเปลี่ยนบริบทบางส่วนและเชื่อว่าทุกท่านได้เข้าใจคลิปนี้แบบ 100% และเช่นเคยครับในเอพิโซดนี้เป็นเกียรติมากที่ได้ทำหนังสือเล่มนี้กับทุกท่านนะครับตามคำขอและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ